นอนรอแม่เลยลูกหึแม่ไม่ได้ไปไหน แม่อยู่นู่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงนู่น ไม่ต้องมองรอหรอกอร่อยสิสิคิดถึงมากเหรอ คิดถึงแม่เหรอฮะร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ดูสิ ไม่ได้ทำความสะอาดตาเลย มองอยู่นั่นแหละ